เมื่อกล่าวถึงทะเลหลายคนมักจะนึกถึงผืนน้ำสีฟ้าครามที่ทอดตัวยาวสุดลูกหูลูกตาแต่ทราบหรือไม่ครับว่าบนโลกของเรานั้นมีทะเลที่มีชื่อเรียกตามสีต่างๆอย่างน่าสนใจทั้งทะเลดำทะเลแดงทะเลขาวและทะเลเหลืองในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับทะเลเหล่านี้และค้นหาที่มาของชื่อที่เป็นเอกลักษณ์รวมถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ของแต่ละแห่งกันครับ 1. ทะเลดำจากทะเลที่เต็มไปด้วยอุปสรรคสู่เส้นทางการค้าสำคัญของยุโรปตะวันออกย้อนกลับไปในยุคกรีกโบราณมีทะเลแห่งหนึ่งที่เป็นเสมือนเส้นแบ่งระหว่างทวีปเอเชียและยุโรปซึ่งชาวกรีกเรียกทะเลแห่งนี้ว่าพอนทัสแอคซินัสหรือทะเลไร้อำนวยเนื่องจากการเดินเรือที่ยากลำบากและการปรากฏตัวของชนเผ่าที่ดุร้ายและเมื่อเวลาผ่านไปชาวกรีกได้ตั้งถิ่นฐานบริเวณชายฝั่งและพบว่าชนเผ่าที่เคยเกรงกลัวนั้นคือชาวเติร์กทะเลแห่งนี้จึงได้รับชื่อใหม่ว่าพอนทัสยูซินัสหรือทะเลไมตรีก่อนที่จะเป็นที่รู้จักในนามทะเลดำอย่างที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันส่วนสาเหตุที่ได้ชื่อว่าทะเลดำนั้นมาจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าสนใจในระดับความลึกตั้งแต่150เมตรลงไปจะพบแก๊สไข่เน่าที่เกิดจากการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์และวัสดุจากเรือที่จมลงตะกอนสีดำที่เกิดขึ้นได้ปกคลุมไปทั่วทะเลประกอบกับในยามที่เกิดพายุน้ำทะเลจะมีสีเข้มจนดูน่าเกรงขามทะเลดำถูกโอบล้อมไปด้วยเทือกเขาสำคัญหลายแห่งทั้งเทือกเขาปอนติกในตุรกีเทือกเขาคอเคซัสที่กั้นพรมแดนระหว่าง2ทวีปเทือกเขาไครเมียนในรัสเซียและยูเครนเทือกเขาสแตนซาในบัลแกเรียและที่ราบสูงโดโบรเกียในโรมาเนียปัจจุบันมี6ประเทศที่มีอาณาเขตติดกับทะเลดำได้แก่ยูเครนรัสเซียตุรกีจอร์เจียบัลแกเรียและโรมาเนียทะเลดำยังเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์และตำนานมากมายมีสมมติฐานว่าเมื่อราว 8,400 ปีก่อนเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่จากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นที่มาของตำนานน้ำท่วมโลกในหลายวัฒนธรรมทั้งมหากาพย์กิลกาเมชจากเมโสโปเตเมียและตำนานโนอาห์ในคัมภีร์ไบเบิลนอกจากนี้ในปกรณำกรีกยังกล่าวถึงการผจญภัยของเจสันและเหล่าลูกเรืออาโกที่แล่นเรือข้ามทะเลดำไปยังเมืองคอคิสซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศจอร์เจีย 2. ทะเลแดงประตูเชื่อมระหว่างคาบสมุทรอาหรับและแอฟริกาแม้ชื่อของมันจะบ่งบอกถึงสีแดงฉานดั่งเลือดแต่ทะเลแดงแท้จริงแล้วมีสีเขียวอมฟ้าเช่นเดียวกับทะเลทั่วไปปรากฏการณ์ที่ทำให้น้ำทะเลเปลี่ยนเป็นสีแดงอมน้ำตาลนั้นเกิดจากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินชนิดหนึ่งที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Trichodesmium erythraeum เมื่อสาหร่ายเหล่านี้ตายลงและยังมีแบคทีเรียที่เรียกว่าขี้เลื่อยทะเลที่เติบโตใกล้ผิวน้ำทะเลแห่งนี้จึงมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปในแต่ละวัฒนธรรมชาวกรีกโบราณเรียกว่าทะเลเอริเทรียชาวฮีบรูเรียกว่ายัมซุฟหรือทะเลแห่งกกเรียกตามต้นกกที่ขึ้นริมอ่าวสุเอซส่วนชาวอียิปต์นั้นกลับเรียกว่าพื้นที่สีเขียวทะเลแดงเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณในรัชสมัยฟาโรห์ฮัตเซปซุสและได้รับการพัฒนาต่อในสมัยพระเจ้าดาริอุสมหาราชแห่งเปอร์เซียจนกระทั่งมีการสร้างคลองสุเอซซึ่งกลายเป็นเส้นทางการค้าสำคัญระดับโลกในด้านความสำคัญทางศาสนาทะเลแดงถูกกล่าวถึงทั้งในพระคัมภีร์ไบเบิลและคัมภีร์อัลกุรอานผ่านเรื่องราวการอพยพของโมเสสหรือนบีมูซาที่นำพาชาวอิสราเอลหนีการไล่ล่าของกองทัพฟาโรห์โดยมีปาฏิหาริย์ที่น้ำทะเลแหวกออกเป็น2ฝั่งปัจจุบันทะเลแดงมีอาณาเขตติดต่อกับซาอุดิอาระเบียเยเมนอียิปต์ซูดานและเอริเทรียโดยมีสถานที่สำคัญโดยรอบเช่นช่องแคบบาบูลมันดับอ่าวเอเดนคาบสมุทรซีนายอ่าวอาคาบาและอ่าวสุเอซนอกจากนี้ทะเลแดงยังเป็นแหล่งน้ำที่มีความเค็มสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและมีอุณหภูมิน้ำอุ่นตลอดทั้งปี 3. ทะเลขาวทะเลน้ำแข็งแห่งรัสเซียเหนือทะเลขาวตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอาร์กติกชื่อของทะเลแห่งนี้มีที่มาจากปรากฏการณ์น้ำแข็งที่ปกคลุมผิวน้ำยาวนานถึง 6-7 เดือนต่อปีแม้บางทฤษฎีจะเชื่อว่าชื่อนี้อาจจะมาจากการสะท้อนของท้องฟ้าสีขาวบนผิวน้ำทะเลขาวถูกโอบล้อมด้วยดินแดนสำคัญทั้งสาธารณรัฐคาเรเรีย
คาบสมุทรโคลาและคาบสมุทรคานินโดยมีหมู่เกาะซอโลเวสกี้เป็นเกาะที่มีชื่อเสียงที่สุดโดยภูมิประเทศอันงดงามของเนินเขาและป่าสนสปรูซที่อุดมสมบูรณ์ประวัติศาสตร์ของทะเลขาวเริ่มต้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 เมื่อชาวเมืองนอฟโกรอดค้นพบว่าบริเวณชายฝั่งเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์ขนฟูซึ่งพวกเขานำมาทำเครื่องนุ่งห่มต่อมาในศตวรรษที่ 13 หมู่บ้านโครโมโกรีถูกสร้างขึ้นริมฝั่งและทะเลขาวได้กลายเป็นเส้นทางการค้าทางทะเลที่สำคัญของรัสเซียในช่วงศตวรรษที่ 14 ถึง 17 แม้ความสำคัญของเส้นทางการค้าจะลดลงหลังการสถาปนานครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในปี 1703 แต่เมื่อท่าเรือมูมันส์เปิดให้บริการในปี 1916 ทะเลขาวก็ยังคงเป็นเส้นทางขนส่งทางทะเลที่สำคัญแม้ในช่วงฤดูหนาวก็ตาม 4. ทะเลเหลืองพื้นน้ำระหว่างจีนและคาบสมุทรเกาหลีทะเลเหลืองตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่และคาบสมุทรเกาหลีโดยมีอาณาเขตติดต่อกับ3ประเทศคือจีนเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ทะเลแห่งนี้รองรับแม่น้ำสำคัญหลายสายทั้งแม่น้ำฮวงโหหรือแม่น้ำเหลืองแม่น้ำไห่แม่น้ำยาลูหรือแม่น้ำอัมนกแม่น้ำฮันและแม่น้ำแทดงที่มาของชื่อทะเลเหลืองมาจากสีของน้ำทะเลที่เปลี่ยนไปเพราะตะกอนใต้ท้องทะเลซึ่งประกอบไปด้วยทรายและตะกอนที่ถูกพัดพามาจากแม่น้ำฮวงโหและแม่น้ำยางซีรวมถึงฝุ่นทรายที่ปลิวมาจากทะเลทรายโกบีทะเลแห่งนี้เกิดขึ้นหลังจากยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายเมื่อระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นได้ท่วมบริเวณชะง่อนของภาคพื้นทวีปสภาพอากาศของทะเลเหลืองมีลักษณะเฉพาะตัวโดยมักเกิดมรสุมในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคมและมักเผชิญกับพายุใต้ฝุ่นในฤดูร้อนบริเวณชายฝั่งทะเลเหลืองเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลากหลายชนิดเช่นกบนกทะเลและแมวน้ำลายจุดอย่างไรก็ตามทะเลเหลืองกำลังเผชิญกับปัญหาด้านระบบนิเวศสัตว์ทะเลหลายชนิดกำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ทั้งจากมลพิษในน้ำและการล่าของมนุษย์เช่นวาฬมิงวาฬเพชฌฆาตโลมาหัวบาดหลังเรียบวาฬฟินวาฬสีเทาวาฬหลังค่อมสิงโตทะเลญี่ปุ่นพยูนวาฬสีน้ำเงินและเต่ามะเฟือง